ลำโพงงานสร้างโดยฝีมือคนไทยนะครับผมตอนแรกเป็น Honda Accord บวก BM Series 7 ไม่จบนะครับผมเรารู้ว่าเป็นจุดที่เราแบบที่เราต้องปรับปรุงและแก้ไขนะครับเราก็จะแก้ไขเลยครับผมนะครับไปงานที่เมืองทองเราเห็นทุกคันเป็นกองพื้นเลยเดี๋ยวคันนี้แล้วเราจะทำแบบให้แนบกับพื้นเลยครับกองพื้นครับสวัสดีครับผมวันนี้มาอัปเดตช่วงล่างใหม่นะครับสำหรับลำโพงงานสร้างโดยฝีมือคนไทยนะครับผมวันนี้นะครับเนี่ยเราได้ตัดเบ้าโชคออกไปแล้วสร้างขึ้นมาใหม่นะครับเราเตรียมจะสร้างขึ้นมาใหม่ด้วยสกายไลน์นี่นะครับจะเปลี่ยนเป็นช่วงล่างสกายไลน์ทั้งหมดนะครับผมตอนแรกเป็น Honda Accord บวก BM Series 7 ไม่จบนะครับผมทำไมถึงบอกว่าไม่จบนะครับขับ80ได้ขับเกิน100เมื่อไหร่เรารู้สึกเลยว่ามันไม่ได้แต่สกายไลน์ยังไงผมว่าเอาอยู่แน่นอนนะผมนะฮะยังไงก็เอาอยู่เนาะเราว่าเอาอยู่เราว่าขับดีกว่าแน่นอนครับผมดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับก็อันไหนที่แบบว่าเรารู้ว่าเป็นจุดที่เราแบบที่เราต้องปรับปรุงและแก้ไขนะครับเราก็จะแก้ไขเลยครับผมนะครับแต่อาจจะไม่ได้ทุกวันนะครับเอาเฉพาะเวลาว่างเท่านั้นนะครับผมวันนี้เป็น EP 2แล้วนะจะไม่นับเป็นวันเราจะนับเฉพาะวันที่เราทำเท่านั้นใช่ปะEP 2นะครับก็วันนี้ก็ได้เกียร์ตัดนะครับช่วงเบ้าโชงนี้ออกนะครับผมเนี่ยแล้วก็เนี่ยตอนนี้กำลังวางระดับแล้วเห็นไหมวางระดับใหม่นี่ครับผมวางระดับใหม่เอาล้อเทียบไปแล้วนะครับแล้วเราจะบอกก่อนเลยว่ารอบนี้นะครับเราเน้นโชว์นะครับเน้นโชว์นะครับไม่เน้นใช้แต่ก็ใช้ด้วยแหละนะช่วงล่างสกายไลน์ก็น่าจะเอาอยู่นะครับผมเราจะให้กองพื้นเลยนะครับวันที่เราไปงานที่เมืองทองเราเห็นทุกคันเป็นกองพื้นเลยเดี๋ยวคันนี้แล้วเราจะทำแบบให้แนบกับพื้นเลยครับกองพื้นนะครับฝากติดตามผลงานร้านเกตเดอะเต้นด้วยครับป่ะเดี๋ยวพาไปดูนะครับว่าวันนี้เราทำอะไรกันบ้าง Let's go Don't you know they're just like you? Wanna find your peace of mind. What you seek is what you find. Trying to figure out the code. You're unraveling the scroll. Don't you see the way it goes? Spirals and it grows. Wanna find the real love. Got to find the real love. It's in the double helix. Got to find the real love. Wanna find the real love. Got to find the real love. It's in the double helix. Got to find the real Don't you know they're just like you? Trying to figure out the code. You're unraveling the scroll. Don't you see the way it goes? Spirals and it grows. It's in the double helix.
setting